ตอนนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยครับเราอยู่กลางทะเลทรายของดูไบนะวันนี้มาทัวร์ขับรถทะเลทรายอย่างที่เห็นรถเมื่อกี้ขับเราขึ้นลงทะเลทรายพวกสแตนแล้วตอนนี้กับรถทัวร์มีเนี่ยครับฝรั่งต่างๆอากาศดีมากไม่ร้อนเลยเย็นด้วยซ้ำเพราะตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงแล้วนะครับแล้วก็อากาศเย็นอากาศดีมากแล้วทรายละเอียดมากดูดิทรายละเอียดมากอะนุ่มมาก